3 ราศีความรักช่วงนี้ทะเลาะกันบ่อยหงุดหงิดง่ายเหลือเกินใจเย็นลงบ้างอย่าใช้อารมณ์คือราศีไหนจะใช่คุณหรือเปล่าไปเช็คดวงกับหมอเจมส์ดวงเด็ดดวงกันค่ะราศีสิงห์ความรักระวังผิดใจกันเพราะคำพูดเพียงบางคำคนพูดไม่ได้คิดคนฟังจำไปนานราศีกันความรักใจร้อนง่ายไปนิดคู่ครองพูดอะไรผิดกลับคิดไปใหญ่โตควรใจเย็นๆราศีธนูความรักทะเลาะกันง่ายพูดกันอยู่ดีๆก็มีเรื่องให้ไม่พอใจกันอีกจนได้